คุณรู้จักวาร์ปไดร์ไหมหลายคนเคยเห็นมันในข่าวหรือในสารคดีที่ใช้กราฟิกสวยๆอธิบายมันคือเครื่องยนต์ที่ทำให้เราสามารถบิดโครงสร้างของการและอวกาศเพื่อทำให้เราเดินทางได้เร็วกว่าแสงสำหรับนักวิทยาศาสตร์มันคือความฝันอันสูงสุดแต่สำหรับผมมันคือวันที่เราเปิดประตูผิดบานผมชื่ออีธานเฮกัปตันของยาน Hermes 1และนี่คือวันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปศูนย์ควบคุมวันนั้นเย็นจัดเครื่องปรับอากาศทำงานหนักเพราะต้องรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสมกับคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงผมยืนอยู่กลางห้องรู้สึกถึงแรงสั่นเบาๆจากเครื่องกำเนิดพลังงานด้านล่างกลิ่นโอโซนจากสายไฟผสมกับกลิ่นโลหะของพื้นเหล็กเย็นๆกลิ่นที่มักพบในสถานีอวกาศและสู่ทดลองผมจ้องจอมอนิเตอร์นับร้อยบานเรียงเป็นผนังแสงตัวเลขสีเขียวและกราฟสีฟ้าสะท้อนบนใบหน้าของเจ้าหน้าที่หลายคนมีเหงื่อซึมตรงขมับแม้ห้องจะหนาวทุกคู่ตาจ้องไปที่ภาพถ่ายทอดสดบนกล้องภายนอก Hermes 1ลอยเหนืออยู่บนพื้นโลกลำตัวยาวสีเงินขัดจนวาวสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์เป็นเส้นเล็กๆเสียงนับถอยหลังดังขึ้น10 9 8ทุกตัวเลขเหมือนเคาะลงในกระดูกสันหลังของผมหัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกับการนับ1 ชั่วโมงก่อนหน้าดร.มัลคัม เวลฟ์ดึงผมออกจากกลุ่มเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์อาวุโสผมก็เกือบหมดใบหน้ามีรอยย่นลึกจากการครุ่นคิดมาหลาย10 ปีเขายื่นกระดาษโน้ตยับๆให้ผมเต็มไปด้วยสมการที่ถูกขีดค่าและแก้ไขซ้ำแล้วซ้ำเล่าเวสชี้ไปที่บรรทัดหนึ่ง Warp Drive ไม่ได้พาเราไปไกลอย่างเดียวมันอาจจะพาบางสิ่งกลับมาด้วยเขาขีดเส้นใต้คำว่าบางสิ่งน้ำเสียงของเขาไม่ใช่การเตือนแบบนักวิชาการแต่มันเหมือนคำสารภาพของคนที่เห็นอะไรบางอย่างมากับตาผมไม่ตอบแค่พับกระดาษนั้นเก็บไว้ในเสื้อตอนนั้นผมคิดว่าเขาเป็นเพียงแค่คนแก่ที่วิตกเกินเหตุแต่ตอนนี้ผมอยากจะย้อนเวลากลับไปฟังให้ละเอียดกว่านั้น3 2 1คำสุดท้ายจบลงพร้อมกับการจุดเครื่องยนต์วาล์วบับเบิลเริ่มก่อตัวรอบยานเป็นเหมือนฟองน้ำใสที่ตึงตัวสำหรับคนทั่วไปมันคือสนามพลังที่แยกยานออกจากโครงสร้างการและอวกาศปกติทำให้ยานสามารถถลายผ่านอวกาศได้เร็วเกินกว่าที่กฎฟิสิกส์แบบเดิมจะอนุญาตได้ในจอภาพขอบยานเริ่มบิดเส้นดาวเริ่มยืดออกเป็นเส้นยาวเสียงเตือนจากเครื่องวัดเริ่มดังปี๊บปี๊บปี๊บถี่ขึ้นเรื่อยๆราวกับหัวใจที่เต้นเร็วเกินไปจนใกล้จะหยุดแผงควบคุมบางจุดเริ่มกระพริบไฟสีแดงไม่ใช่ความผิดปกติร้ายแรงแต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นแล้วทุกอย่างก็ดับวูบ1 วินาที2 วินาทีความเงียบในห้องหนาแน่นจนได้ยินเสียงหายใจของกันและกันและภาพก็กลับมาเราไม่เห็นขอบกาแล็กซี่ไม่เห็นแม้แต่หมู่ดาวที่ควรจะอยู่เบื้องหลังไม่มีแม้แต่พื้นหลังไมโครเวฟคอสมิกรังสีอ่อนๆที่นักวิทยาศาสตร์ใช้เป็นหลักฐานว่าจักรวาลมีจุดกำเนิดจากบิ๊กแบงซึ่งปกติแล้วมันจะเห็นได้จากทุกทิศทางแต่ตอนนี้ค่าของมันว่างเปล่าเป็นศูนย์ทั้งหมดในจอมีเพียงความมืดที่หนาและนิ่งดำสนิทแบบที่กลืนแม้แต่ตัวเลขเรืองแสงของเครื่องวัดผมมองมันได้ไม่กี่วินาทีก็รู้สึกเหมือนความมืดนั้นมันกำลังมองกลับมา
ไม่มีใครพูดแต่ในหัวผมเสียงของเวสดังขึ้นมันจะพาบางสิ่งกลับมาด้วยบทที่ 2 ความตื่นตระหนกบนแอร์เมสวันคุณเคยตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าโลกทั้งโลกเปลี่ยนไปหรือเปล่าผมว่ามันคงใกล้เคียงกับความรู้สึกในห้องควบคุมตอนนั้นหลังจากที่ยานแอร์เมสวันวาร์ปออกมาผิดที่ผิดทางแผนที่ดาราศาสตร์ตรงหน้ามันว่างเปล่าตำแหน่งที่ควรจะเป็นกลุ่มดาวคุ้นตามันกลับไม่มีอะไรเลยสักอย่างนอกจากม่านความมืดที่หนาทึบเหมือนเราไม่ได้อยู่ในจักรวาลที่เรารู้จักอีกต่อไปแล้วเสียงโต้เถียงมาดังขึ้นทันทีมันต้องเป็นข้อผิดพลาดของเครื่องมือสิเอเลนซอร์นักวิศวกรระบบตะโกนดังขึ้นเธอรีบกดปุ่มตรวจซ้ำแต่ค่าที่ได้ก็เหมือนเดิมเรากำลังรออยู่ที่ไหนสักแห่งไกลเกินกว่าขอบเขตที่มนุษย์สังเกตได้ข้อผิดพลาดบ้าอะไรที่ทำให้เราหลุดออกมาไกลเป็นพันปีแสงเนี่ยมาคัสวูฟกระแทกมือกับแผงควบคุมเครื่องยนต์วาร์ปนี้มันถูกทดสอบมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนโซเฟียเบลพยายามจะทำให้ทุกคนสงบใจเย็นก่อนเรายังหาวิธีระบุตำแหน่งไม่ได้แต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีวิธีนะผมรู้ดีว่าความเงียบจากภาคพื้นนั้นตั้งหากเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสัญญาณติดต่อจากโลกมันหายไปเหมือนเราถูกทิ้งตัดขาดจากทุกสิ่งจากนั้นลูคัสแกรนนักวิทยาศาสตร์สื่อสารก็เงยหน้าขึ้นจากคอนโซลกัปตันครับผมได้รับสัญญาณอะไรบางอย่างทุกคนหยุดเถียงแล้วหันขวับไปที่เขามันคือเสียงเสียงคล้ายเสียงสวดมนต์ไม่มีใครพูดอะไรอยู่ชั่วครู่เอเลนสายหน้าอย่ามาเล่นมุกตอนนี้นะลูคัสผมไม่ได้ล้อเล่นเขาขยายสัญญาณบนลำโพงแล้วเสียงแผ่วต่ำก็ดังขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมันเป็นภาษาที่ไม่มีใครรู้จักจังหวะสม่ำเสมอหนักแน่นมันเหมือนคนหลายสิบคนที่กำลังสวดมนต์พร้อมกันขนแขนผมลุกสู้ทันทีมันมาจากไหนผมพยายามควบคุมน้ำเสียงไม่ให้มันตื่นเต้นจนเกินไปลูคัสก้มหน้ามองจอมันแปลกมากครับมันไม่ได้มาจากทิศทางใดทิศทางหนึ่งโดยตรงแต่มันเหมือนล้อมเราทุกอย่างทุกด้านเอเลนกดแป้มพิมพ์หรือมันจะเป็นแค่สัญญาณสะท้อนจากวาร์ปบับเบิลที่ยังไม่เสถียรโซเฟียใส่หัวเบาๆแต่จังหวะมันเนี่ยพวกคุณได้ยินกันเหมือนฉันใช่ไหมมันเหมือนใครสักคนตั้งใจให้เราได้ยินทุกคนเงียบอีกครั้งแล้วทันใดนั้นเองสัญญาณก็เปลี่ยนไปเสียงสวดมนต์หายไปเพียงเสี้ยววินาทีและแทนด้วยเสียงกรีดร้องเสียงมนุษย์ชัดเจนราวกับว่ามีใครสักคนถูกทรมานอยู่ตรงข้างๆหูพวกเราลูคัสรีบตัดเสียงแต่ทุกคนได้ยินแล้วความเงียบในห้องควบคุมนั้นมันไม่เหมือนกับความเงียบก่อนหน้านี่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความกลัวเอเลนหันหน้ามามองผมตรงๆกัปตันเสียงแบบนี้มันไม่ควรจะมีอยู่เลยถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่มีสิ่งมีชีวิตมาคัสกัดฟันผมว่าเราควรใช้พลังงานที่เหลือทั้งหมดที่เรามีวับกลับเดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะแย่ไปกว่านี้โซเฟียสวนขึ้นทันทีกลับไปไหนล่ะเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราอยู่ที่ไหนผมมองหน้าทุกคนใจหนึ่งก็อยากจะสั่งวับกลับไปสักที่ไหนสักที่แต่อีกใจก็รู้ว่าถ้าเรายังไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
และเราก็ยังไม่เข้าใจว่าไอ้เสียงนั้นมันคือเสียงบ้าอะไรเราอาจจะกำลังหนีจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมากสุดท้ายผมก็พูดขึ้นเราจะบันทึกสัญญาณนี้ไว้แต่เราจะไม่ฟังมันเอาละทุกคนกลับไปประจำตำแหน่งห้ามตื่นตระหนกแต่มันสายเกินไปแล้วผมเห็นแววตาของลูกเรือทุกคนและรู้ว่าความกลัวบ้านั้นมันได้เข้ามาอยู่ในยานแอร์เมสวันเรียบร้อยแล้วบทที่3เงาที่เกาะกระจกคุณเคยมีความรู้สึกนี้ไหมว่าอากาศในห้องแคบๆมันหนาแน่นจนกลืนปอดคืนนั้นบนแอร์เมสวันพวกเราทุกคนล้วนรู้สึกเหมือนกันเวลา3:58 นาทีเสียงกระดิ่งเบาๆจากคอนโซลทำให้ผมสะดุ้งตื่นเอเลนกับมาคัสยังคงนั่งอยู่หน้าแผงควบคุมดวงตาแดงก่ำเหมือนคนยังไม่ได้นอนพวกเขาจ้องสมการวาร์ปที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอตัวเลขยาวเหยียดเต็มไปหมดกัปตันดูนี่สิเอเลนพูดด้วยเสียงแหบค่าพารามิเตอร์เดลต้า13มันไม่ควรเกิน 0.003 แต่ดูตัวเลขนี่สิผมก้มลงดูมันวิ่งไปถึง 47.892 ผมก็ไม่รู้หรอกว่านั่นมันหมายถึงอะไรแต่สีหน้าของเธอมันทำให้หัวใจผมเย็นวาบผมถามเธอขึ้นทันทีนั่นมันแปลว่าอะไรมันก็หมายความว่าเราไม่ได้วาร์ปออกมานอกกาแล็กซี่แค่ไม่กี่ปีแสนเธอกลืนน้ำลายก่อนพูดต่อพวกเรากำลังอยู่นอกขอบเขตการสังเกตการณ์โหจักรวาลที่มนุษย์เคยรู้จักลึกและลึกเกินกว่าที่คณิตศาสตร์จะพาเราเข้าไปได้ก่อนที่ผมจะตอบเสียงเคาะกระจกก็ดังขึ้นพวกเราหันไปมองโดมสังเกตการณ์พร้อมกันและนั่นแหละที่ทำให้ผมเห็นมันครั้งแรกร่างเงาดำแนบอยู่กับกระจกรูปร่างเหมือนมนุษย์เพียงแต่ว่ามันผิดสัดส่วนแขนยาวผิดปกติศีรษะบิดเอียงเหมือนคนคอหักและถึงจะไม่มีแสงใดๆข้างนอกแต่เงานั้นมันกลับเข้มกว่าความมืดซะอีกโซฟียกมือเคลื่อนกดปุ่มขยายภาพเสียงเธอสั่นจนแทบพูดไม่เป็นคำกัปตันนั่นมันอะไรบางอย่างมันเกาะอยู่ข้างนอกเสียงคุณเคยได้ยินเสียงเล็บขูดกระจกไหมตอนเด็กๆแค่เสียงนั้นมันก็กวนประสาทพออยู่แล้วแต่เสียงที่เกิดขึ้นดังตอนนั้นมันไม่ใช่แค่เสียงธรรมดาเพราะมันไม่ได้ดังมาจากกระจกแต่มันดังมาจากในหัวของพวกเราทุกคนมาคัสเอามือปิดหูตัวเองแล้วตะโกนยิงมันเลยยิงแม่งสิลูคัสพยายามเรียกปืนจากชั้นเก็บแต่ผมห้ามทันทีเดี๋ยวจริงบ้าอะไรเราอยู่ในยานอวกาศแต่ถ้ายิงไปปุ๊บมันเป็นรูแล้วมันเข้ามาได้เหรอจะทำยังไงแล้วมันก็เงียบสนิทจนเสียงหายใจของพวกเราแทบจะดังเกินจริงเงาบนกระจกมันค่อยๆเอียงหัวช้าๆเรากับว่ามันกำลังฟังพวกเราจากนั้นมันก็ยิ้มไม่ใช่รอยยิ้มปกติแต่มันเป็นรอยยิ้มของเงาที่กว้างเกินกว่าใบหน้าของมันอีกแล้วเอเลนก็ร้องออกมากัปตันสมการวาร์ปของพวกเราหายไปแล้วทุกคนหันกลับไปยังหน้าจอตัวเลขที่พวกเธอจ้องอยู่สักครู่นี้มันหายวับกันทั้งแผงหรือแต่น่าจะว่างเปล่ามีใครรู้มันไปผมถามเอเลนใส่หน้าแรงไม่มีใครแต่ต้องมันทั้งนั้นน่ะมันเหมือนอยู่ดีๆมันก็หายไปเฉยๆแล้วคุณจะให้ผมเชื่อได้ยังไงว่า
มันมีคนอยู่สักคนอยู่ด้านนอกแล้วอยู่ดีๆสมการเราก็จะหายไปเฉยๆก่อนที่ใครสักคนจะทันพูดอะไรสัญญาณเตือนมันก็ดังขึ้นปี๊บปี๊บปี๊บโซเฟียมองเรดาร์แล้วหน้าซีดขาวกัปตันมีวัตถุหลายสิ่งเข้ามาหาเรามันมาจากตกทิศทางผมหันกลับไปที่กระจกอีกครั้งหนึ่งเงาเมื่อสักครู่ที่เกาะอยู่มันหายไปแล้วแต่ในความมืดรอบๆผมสาบานได้เลยว่ามันมีรอยยิ้มหลายสิบรอยปรากฏขึ้นอยู่ด้านนอกและนั่นคือวินาทีที่ผมเข้าใจเสียงสวดมนต์ที่เราได้ยินมันไม่ใช่การสวดขอพรแต่มันคือเสียงเรียกฝูงบทที่ 4 การหายตัวและความหวาดระแวงคุณเคยอยู่ในที่ที่อากาศเหลือน้อยอยู่แล้วแต่ความไว้ใจระหว่างคนก็เหลือน้อยยิ่งกว่าไหมถ้ายังไม่ฟังผมอย่าให้มันเกิดกับคุณหลังสมการวาร์ปหายไปห้องควบคุมของ Air Max 1มันก็หนาวขึ้นทันทีทั้งที่เทอร์โมมิเตอร์มันบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิยังเท่าเดิมใช่สิมันไม่ใช่ความหนาวของอุณหภูมิแต่มันเป็นความหนาวเย็นของสายตาที่เริ่มไม่เชื่อใจกันใครๆก็รู้ว่าคนสุดท้ายที่แตะต้องระบบก่อนที่สมการบ้านนั้นจะหายไปคือเอเลนซอร์บันทึกสิทธิ์เข้าใช้มันขึ้นชื่อเธออย่างชัดเจนและนาทีนั้นเองเสียงซุบซิบมันก็กลายเป็นคำกล่าวหาถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใครลูคัสพึมพำทั้งที่ตายังไม่ละเอาจากจอโซเฟียเสียงแข็งตอนนี้เราได้มาติดอยู่ที่นี่จริงๆแล้วเพราะว่าไอ้ไฟล์บ้านนั้นมันหายแล้วเธอก็เป็นคนสุดท้ายที่จับมันเนี่ยเอเลนยืนนิ่งเหมือนพยายามเลือกคำที่ไม่ทำให้ใครพังไปมากกว่านี้ไม่ใช่ฉันเธอพูดช้าๆชัดๆถ้าไม่เชื่อฉันจะพิสูจน์ให้ดูเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวฉันจะกู้สำเนาจากคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของฉันเองตอนนี้มันออฟไลน์อยู่ไม่พ่วงกับระบบหลักไปคนเดียวเหรอผมถามไปคนเดียวเร็วกว่าเธอยกแท็บเล็ตขึ้นฉันเก็บสคริปต์ไว้แล้วแค่เสียบก็เริ่มดึงได้เลยผมเกือบจะสั่งให้ใครสักคนไปด้วยแต่ผมเห็นแววตาของคนในห้องมันดูเหมือนว่าทุกคนอยากจับตากันและกันมากกว่าเดินออกไปผมเลยพยักหน้า5 นาทีแล้วก็รายงานสถานะทุกนาทีนะเธอพยักหน้าแล้วก็หายเข้าไปในทางเดินโลหะเงาของเธอเลื้อยไปตามไฟบอกทางสีเขียวจางๆจนหายลับตาไปแต่แล้ว1 นาทีผ่านไปเสียงเครื่องจักรยังฮัมต่ำๆเหมือนเดิม2 นาทีผ่านไปจอเรดาร์ยังมีเงาเล็กๆวนอยู่ห่างๆเหมือนฝูงปลาที่ยังไม่แน่ใจที่จะใกล้เข้ามาหรือว่าจะถอยห่างไปใช่ฝูงจากเมื่อคืนมันยังอยู่เพียงแค่มันเงียบลง3 นาทีเอเลนก็ยังไม่รายงานอาจจะติดสคริปต์อยู่ก็ได้โซเฟียพูดแต่มันเหมือนพูดกับตัวเองมากกว่าพูดกับพวกเรา4 นาทีผ่านไปยังไม่มีเสียงตอบ5 นาทีผมทนไม่ไหวแล้วผมกดช่องรายงานส่วนตัวเอเลนรายงานด่วนเงียบ6 นาทีผมตัดสินใจผมจะไปตามตัวเองลูคัสขยับให้ผมไม่ผมรีบตัดบทกัปตันจะไปเองจะได้ไม่มีใครต้องไปจำเลยอีกผมหยิบไฟฉายคาดหัวเดินออกไปตามทางเดินยาวเสียงยางรองเท้าถูกับพื้นโลหะดังตึกตึกช้าๆแต่สม่ำเสมอกลิ่นในทางเดินวันนั้น
มันต่างออกไปนิดหน่อยคาวโลหะมันชัดขึ้นเหมือนมีเบาะบางๆเคลือบพื้นผิวไว้ตรงหัวมุมผมเห็นของตกอยู่มันคือ Access Card ของเอเลนผมหยุดจ้องมันเหมือนกับว่ามันจะตอบคำถามได้เองแต่ผมได้มาแค่ความเงียบถัดไปอีกไม่กี่ก้าวมีรอยของอะไรบางอย่างบนผนังมันเป็นคราบลื่นๆเกือบจะแห้งสนิทเหมือนหยดของอะไรบางอย่างที่ถูกลากผ่านแน่นอนมันไม่ใช่เลือดเพราะสีมันออกจากเทาอมเงินคล้ายคราบเกลือที่แห้งเป็นเส้นผมเดินมาถึงห้องทำงานส่วนตัวของเธอมันแง้มอยู่ผมผลักประตูเข้าไปกลิ่นสนิมเลือดพุ่งเข้าใส่หน้าผมทันทีปนกับกลิ่นสารทำความสะอาดที่ยังระเหยไม่หมดเสียงในห้องมันเงียบจนได้ยินเสียงไฟคายความร้อนจีๆอยู่บนฝ้าเอเลนเธออยู่ตรงพื้นข้างโต๊ะดวงตาเบิกกว้างริมฝีปากแห้งแตกเหมือนเพิ่งพยายามเปล่งคำพูดแต่มันไม่มีเสียงออกมาผิวของเธอซีดจนเห็นเส้นเลือดเป็นเครือข่ายสีเทาอ่อนๆทั้งตัวตึงแน่นเหมือนห่อพลาสติกที่ถูกดูดอากาศออกมาจากข้างในไม่มีเลือดไม่มีแผลมันมีแค่รอยกลมเล็กๆเท่าเม็ดถั่ว2-3 จุดตามเส้นเลือดใหญ่มันเข้มกว่าผิวสีเล็กน้อยปากผมแห้งลงทันทีโลกทั้งใบหดเหลือแค่ภาพนั้นกับเสียงหัวใจในหูผมถอยไปชนผนังเสียงสูดอากาศที่เปรี้ยวขึ้นมาเฮือกหนึ่งแล้วก็ตะโกนใส่วิทยุทุกคนมาที่ห้องเอเลนเลยตอนนี้เสียงฝีเท้าโครมครามของคน3 คนดังจากปลายผนังทางเดินมารวมกันที่ประตูห้องโซเฟียยกมือปิดปากทันทีที่ได้กลิ่นเธอใส่หน้าเหมือนอยากจะสลัดภาพนั้นออกจากหัวลูคัสค่อยๆปล่อยคำสวดแผ่วๆแล้วก็นิ่งไปมือไม่ปล่อยปืนมาคัสมองอยู่นานผิดปกติไม่ใช่เพราะไม่รู้สึกอะไรแต่เพราะเขาอ่านห้องสายตาเขาวิ่งจากศพไปที่โต๊ะที่พอจะเชื่อมต่อแล้วก็จบที่การ์ดที่อยู่ในมือผมเธอตายแล้วโซเฟียพึมพำเสียงเบาจนเกือบจะกลืนหายไปไม่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่คำถามผิดแล้วคำถามที่ควรจะถามจริงๆตอนนี้คือใครเป็นคนทำและทำได้ยังไงโดยที่เรารวมตัวกันอยู่ทั้งลำลูคัสถามขึ้นผมยกมือกดความโกลาหลลงหลักฐานก่อนอารมณ์มาทีหลังแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นแต่ผมเองก็รู้สึกถึงแรงสั่นเล็กๆที่ข้อมือตัวเองร่างกายมันไม่โกหกพวกเราถอยออกมายืนห่างพอให้หายใจได้โซเฟียดูชีพจรที่มันไม่เกิดขึ้นอุณหภูมิร่างกายต่ำเกินจริงเธอสรุปสั้นๆว่าของเหลวในร่างของเอเลนหายไปจนเกือบหมดความดันเลือดน่าจะดิ่งลงภายในไม่กี่วินาทีรอยกลมบนเส้นเลือดมันเหมือนปากดูดอะไรสักอย่างแต่ขนาดของมันแปลกลูคัสสอดแทรกเข้ามาประตูไม่ได้มีรอยงัดแงะเดี๋ยวกล้องตัวหัวมุมเขาหยุดบ้าเอ้ยมันดับตั้งแต่5 นาทีก่อนหน้านี้ทุกคนเงียบเหมือนกับคำว่า5 นาทีทำให้กระเพาะพวกเราทุกคนบิดใช่มันคือช่วงเวลาเดียวกันกับที่เอเลนออกจากห้องควบคุมผมหันไปทางมาคัสคิดอะไรอยู่พูดมาเขาสูดลมหายใจลึกดวงตายังนิ่งห้องนี้มีพอร์ตสำรองอยู่ใต้โต๊ะใครสักคนสามารถเสียบอุปกรณ์เข้าไปตรงนั้นได้ถ้ารู้ที่อยู่แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ
ถ้าอารินตั้งใจจะพิสูจน์ตัวเองจริงเธอต้องดึงไฟล์ออกมาจากไดรฟ์ส่วนตัวออกมาก่อนเขาชี้คางไปที่ตู้เหล็กข้างตัวนั้นผมมองตามไปตู้ถูกเปิดไว้ถาดไดรฟ์ว่างเปล่าโซเฟียแทบพูดไม่เป็นเสียงใครมาก่อนเราหรืออะไรมาก่อนเราลูคัสพึมพำอุณหภูมิในห้องเหมือนลดลงครึ่งองศาทั้งที่ระบบยังคงแจ้งคงที่ผมรับรู้ถึงความเงียบแบบเดียวกับเมื่อคืนความเงียบที่เหมือนมีใครกำลังอมหายใจรอให้เราเผลอเมื่อเราเคลื่อนศพเอเลนขึ้นถุงใช่เราก็แค่ทำตามที่คู่มือบอกทำอย่างอ่อนโยนที่สุดเท่าที่สถานการณ์จะอนุญาตทันใดนั้นเสียงการถกเถียงก็เริ่มจริงจังก็เพราะเธอแต่ระบบเป็นคนสุดท้ายลูคัสหันไปใส่มาคัสโดยไม่มีเหตุผลชัดๆเพราะเขาคือคนถัดไปจากเอเลนที่ยุ่งกับคอมนั่นใจเย็นผมหันควักโซเฟียหันมาทางผมแล้วถ้าคนในพวกเราโดนควบคุมได้ล่ะถ้าไอสิ่งที่อยู่ข้างนอกนั่นพอผมย้ำเราต้องการข้อมูลไม่ใช่สมมติฐานที่ข้าเราจะใช้แบบนี้มาคัสยกมือผมมีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ยังเหลืออยู่เขากลืนคำพูดผมสามารถลองกู้ข้อมูลจาก Miller Cache ของเอเลนได้เครื่องเธอมีฮาร์ดแวร์ที่ทำให้ภาพเงาออฟไลน์ที่ไม่ต่อกับระบบหลักผมก็แค่ต้องแตกกันเข้ารหัสและถ้าโชคดีเราจะสามารถได้สมการบ้านนั้นคืนทำตรงนี้เลยผมสั่งเราย้ายไปยังพื้นที่โล่งใกล้ห้องควบคุมเอาโต๊ะมาพับไว้วางชุดเครื่องมือของมาคัสเขาเสียบเข้าบล็อกอ่านได้บนสายแพรแบนๆที่คลี่ออกเหมือนเส้นประสาทหลอกๆบนผิวโลหะที่มันเย็นจนไอน้ำจับปลายนิ้วมาคัสพึมพำกับตัวเองตอนคีย์คำสั่งแรกๆบูทคลีนแอร์แกปดันโอเคตอนนี้เราได้แค่ไฟล์โครงสร้างลูคัสยืนกอดอกปลายนิ้วแตะโกรงปืนเป็นพักๆเหมือนนิสัยเดิมของเขาโซเฟียก้มดูกราฟการหายใจของวิญญาณบนจอชีวภาพเส้นคลื่นมันนิ่งผิดปกติเกินไปคล้ายคนกลั้นหายใจนานๆระหว่างนั้นผมเหลือบไปมองเรดาร์อีกครั้งหนึ่งจุดแดงที่บนอยู่ห่างๆเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้มันหยุดนิ่งเหมือนมันรู้ว่าพวกเรากำลังยุ่งกับอะไรอย่างอื่นและพวกมันกำลังเงี่ยหูฟังพวกเราอยู่มาแล้วมาคัสหายใจเข้าลึกผมเห็นโครงของสมการวาร์ปนั้นตัวเชื่อมมันถูกเซตผิดตั้งแต่ต้นทางไม่ใช่เลขของเราเหมือนมันถูกเขียนทับด้วยแพทเทิร์นแปลกๆคำว่าแพทเทิร์นแปลกๆมันทำให้โซเฟียเงยหน้าขึ้นมันเป็นแบบเดียวกับจังหวะสัญญาณเมื่อคืนใช่ไหมผมพยักหน้าเบาๆมันคล้ายกันมากผมยังไม่อยากเสียงเตือนค่อยๆไหลเข้ามาตามพื้นที่เหมือนหมอกช้าก่อนแล้วก็เร็วขึ้นระบบชีวภาพขึ้นไฟสีเหลืองความชื้นสัมผัสลดลงผิดปกติผมยังไม่ทันสั่งอะไรเสียงคลื่นดังลึกจากท่อเหนือหัวเหมือนมีใครดูดอากาศทางปล่องลูคัสดึงหน้ากากออกจากปล่องฉุกเฉินโยนให้โซเฟียเธอรับอย่างไม่คิดแล้วมันก็ท่อฟอกอากาศหลักแตกเศษสะบัดเป็นเศษชิ้นส่วนเหล็กพุ่งฟาดผนังจนเกิดประกายไฟลมแรงเย็นเฉียบปะทะใบหน้าก
ลิ่นควันไหม้ตีกับกลิ่นสนิมเลือดที่ค้างในคอจนแสบไฟสีแดงกระพริบถี่จนห้องเหมือนอยู่ใต้ผิวน้ำที่กำลังเดือดไปที่วาล์วสำรองผมตะโกนแข่งกับเสียงไซเรนโซเฟียปิดโซนบีลูคัสเคลียร์ทางมาคัสหยุดงานเก็บได้ไว้กับตัวพวกเราวิ่งกระแทกเท้าเป็นจังหวะที่ไม่สวยงามนักแต่ก็ยังพอใช้ได้ละอองขาวจากใยกรองอากาศแตกฟุ้งวูบขึ้นในแสงไฟกระพริบเหมือนหิมะปลอมในโรงละครราคาถูกทุกคนหอบหายใจหน้ากากชนกันเป็นจังหวะดังก้องแกงผมกดคันโยกวาล์วสำรองจนเส้นเอ็นที่มือขึ้นเป็นเส้นเสียงลมค่อยๆลดจากโหยหวนเป็นเสียงคำต่ำๆอีกครั้งหนึ่งไฟเตือนเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีส้มมันยังไม่ปลอดภัยแต่ตอนนี้เราก็หยุดปัญหาในชั่วคราวเรายืนพิงผนังเหงื่อเย็นผสมฝุ่นกรองติดคอเสื้อชื้นบาดเจ็บในหัวยังคงได้ยินเสียงหัวใจเต้นกับไอเครื่องกลที่มันยังไม่ยอมดับผมมองหน้าพวกเขาทีละคนโซเฟียตาแดงหายใจถี่ใต้หน้ากากลูคัสมือยังอยู่ที่ปืนมาคัสกุมซองไรเฟิลแน่นเหมือนยึดสะพานสุดท้ายที่มันยังไม่ทันขาดตอนนี้ผมกำลังพูดกับคุณใช่คนที่กำลังฟังบันทึกนี้อยู่มันเป็นคำพูดเดียวกับสิ่งที่ผมพูดกับพวกเขาในตอนนั้นสั้นๆชัดเจนและจริงที่สุดที่ผมพอจะทำได้พวกเราถูกเล่นงานอยู่จากทั้งบางสิ่งข้างนอกและจากอะไรบางอย่างที่เริ่มเขียนทับพวกเราอยู่ข้างในถ้าถามผมว่าหลังไอ้ท่อกรองอากาศระเบิดผมได้กลิ่นอะไรเป็นสิ่งสุดท้ายก่อนที่จะสั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันไปตามแผนฉุกเฉินผมได้กลิ่นโลหะขาวๆกลิ่นแบบเดียวกับตอนที่เจอเอเลนส์แต่มันเข้มขึ้นเล็กน้อยมันเพิ่งกินน้ำอิ่มผมหวังว่าคุณยังอยู่กับผมเพราะจากนี้ไปเสียงเครื่องจักรมันจะเริ่มพูดภาษาที่เราไม่รู้จักและสิ่งที่เราเห็นในกระจกมันจะเริ่มยิ้มกลับมาอย่างอดทนและอย่ากระพริบตานานเกินไปเพราะว่าที่นี่ความมืดมันเรียนรู้ช้าแต่มันจำได้แม่นมากบทที่ 5 ความวุ่นวายและสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่พวกคุณเคยได้กลิ่นพลาสติกไหม้ผสมกับกลิ่นเนื้อสดไหมผมจำมันได้ชัดเจนเพราะคืนนั้นที่เครื่องฟอกอากาศของยาน MS-1 มันระเบิดเสียงดังสนั่นเรากับพวกเราถูกฉีดออกจากภายในไฟกระพริบแสงสีแดงกระพริบถี่เสียงไซเรนหวีดร้องราวกับว่ามันมีอะไรบางอย่างกำลังหัวเราะพวกเราทุกคนวิ่งออกจากห้องควบคุมราวกับฝูงสัตว์ตื่นไฟพื้นยานสั่นสะเทือนคละคลุ้งไปด้วยควันสีเทากลิ่นเคมีแสบจมูกจนแทบหายใจไม่ออกไปที่เครื่องกรองลักลูคัสตะโกนผมจำได้ว่าผมหูอื้อไปหมดแต่เสียงเขาก็ยังแทรกผ่านเข้ามาได้เราแห่กันไปที่ห้องเครื่องแต่สิ่งที่เราเจอมันไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ที่มันพังแต่มันคืออะไรบางอย่างที่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ตรงผนังมีเศษบางอย่างเกาะเหมือนฟิล์มใสสะท้อนแสงกระพริบมันไม่ใช่เขม่าหรือคราบน้ำมันแต่มันคล้ายกับคราบของอะไรบางอย่างที่เหลือจากการลอกคราบออกมาถ้าคุณเคยเห็นคราบจักรจั่นนั่นแหละมันเหมือนจักรจั่นที่ทิ้งเปลือกไว้ตามต้นไม้แต่ตรงนี้มันคืออวกาศ
มันไม่ควรจะมีจักรจันทร์อยู่ที่นี่และที่สำคัญจักรจันทร์บ้าอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้โซเฟียก้มลงมองมือเธอสั่นจนไฟฉายกระทบไปมาพระเจ้านี่มันไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์เธอกระซิบแต่เสียงของมาคัสกลับดังสวนขึ้นทันทีอย่ามั่วสินี่มันอาจจะเป็นแผนบ้าของใครสักคนที่วางไว้ก็ได้เอเลนก็ตายแล้วผมจะไว้ใจใครได้อีกเนี่ยผมมองหน้าพวกเขาทีละคนเหงื่อไหลลงข้ามแก้มความร้อนจากควันมันบีบคอเหมือนจะสำลักตายทุกคนตาแดงฉ่ำไม่รู้เพราะว่าควันหรือความกลัวเอาละพอได้แล้วผมตะโกนกลับถ้าเรายังมัวแต่ชี้นิ้วใส่กันพวกเราจะตายหากันหมดนี่แหละเราจะตายก่อนที่ออกซิเจนมันจะหมดอีกซะอีกลูคัสกับผมรีบช่วยกันปิดระบบท่อเสริมอุดรอยรั่วชั่วคราวมันแค่ประคองเวลาไว้แค่ทำให้หายใจได้อีกนิดนึงทุนเงียบลงเล็กน้อยมันเพิ่งตระหนักได้ว่าการทะเลาะมันอาจจะไม่ช่วยอะไรแต่แล้วสายตาของทุกคู่มันหันกลับไปที่คราบนั่นมันมีอะไรบางอย่างโปร่งใสมันมีรอยเส้นเหมือนเส้นกล้ามเนื้อหรือเส้นเลือดแต่มันกลวงเปล่าแล้วมันมีรอยเล็บจากด้านในที่มันกรีดออกมามันมีอะไรบางอย่างออกมาโซเฟียพูดเสียงเบาความเงียบมันถาโถมใส่เราทุกคนในห้องนั้นในทันทีผมแทบไม่ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นเพราะว่าเสียงมันดังเกินกว่าที่จะเรียกว่าการเต้นมันเหมือนมันกำลังจะระเบิดหลังจากที่เรากลับมาที่ห้องควบคุมความขัดแย้งก็ปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เหตุผลมันต่างออกไปพวกเราเลิกโทษกันแล้วใครฆ่าเอเลนแต่พวกเราเริ่มทะเลาะกันว่าเราควรจะรีบวับกับโลกทันทีกับไอ้สมการที่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าหรือทำทุกอย่างเพื่อป้องกันและเข้าใจให้ได้ว่าไอ้คราบบ้านนั้นคือคราบอะไรก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางกลับฟังนะถ้าเรากลับโลกตอนนี้มันอาจจะทันก็ได้เราอาจจะรอดมาคัสทุบคีย์บอร์ดจนคีย์บอร์ดกระเด็นเราจะมีวาระสุดท้ายอีกไม่ใช่เหรอถ้าไม่ใช่ตอนนี้เราจะรอหาอะไรอยู่จะรอให้มันตายก่อนเหรอโซเฟียสายหัวน้ำเสียงสั่นแต่หนักแน่นแล้วถ้ามันหลุดอยู่บนยานล่ะถ้าเราพามันกลับไปที่โลกแกอย่าให้โลกทั้งใบมันเหมือนสภาพศพของเอเลนได้ไงศพที่ถูกดูดของเหลวก็จนหมดตัวยังกับมัมมี่อ่ะทุกคนหันมาที่ผมเหมือนต้องการคำตัดสินสุดท้ายแต่ผมเองก็แทบไม่เหลือเรี่ยวแรงที่จะคิดตาของทุกคนเต็มไปด้วยความสิ้นหวังมันคือแววตาที่ผมไม่อยากเห็นบนใบหน้าของมนุษย์คนใดๆเราต้องหาหลักฐานก่อนผมพูดว่ามันคือตัวบ้าอะไรกันแน่และตอนนี้มันอยู่ที่ไหนบนยานคืนนั้นเองที่เราตัดสินใจเปิดระบบบันทึกภาพวงจรปิดภาพบางส่วนมันเสียหายจากแรงระเบิดแต่ไฟล์บางส่วนมันยังคงใช้ได้อยู่มาคัสเป็นคนกู้มันขึ้นมาเขานั่งหน้าจอเสียงแป้นพิมพ์ดังถี่รัวเหมือนเขาพยายามแข่งขันกับความตายแล้วภาพมันก็ปรากฏขึ้นตอนแรกกล้องแสดงภาพในห้องเก็บสัมภาระว่างเปล่าไฟกระพริบช้าๆจากนั้น บางสิ่งมันก็เคลื่อนมาอยู่ตรงมุม
มันเป็นเงาดำงอๆเรากับกองแมลงที่พยายามประกอบตัวขึ้นมาใหม่ร่างนั้นมันค่อยๆเปลี่ยนขาแมลงงอแหลมทิ่มพื้นก่อนที่จะบิดกลายเป็นแขนมนุษย์คุณฟังไม่ผิดแขนมนุษย์ที่เต็มไปด้วยของเหลวไหลเยิ้มไหลหดขยายเหมือนมันกำลังถอนหนังตัวเองออกแล้วมันก็เริ่มปรากฏเป็นใบหน้าคล้ายมนุษย์แต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์ดวงตากลวงโบมันกลวงโบเป็นโพรงตอนนี้ไม่มีใครพูดอะไรสักคำแม้แต่เสียงหายใจมันก็ยังกลายเป็นเรื่องต้องห้ามในห้องนั้นแล้วร่างนั้นมันก็หันมาสบตากับกล้องตรงๆและผมสาบานได้ว่ามันยิ้มพวกคุณเข้าใจหรือยังว่าทำไมผมถึงต้องเล่ามันด้วยเสียงสั่นขนาดนี้เพราะว่านั่นคือคืนที่พวกเรารู้ว่ามันอยู่ในพวกเราเล่นนรกจริงๆมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นบทที่ 6 เสียงปืนในความมืดคุณคงเคยสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผมยังเล่าได้ทั้งที่อยู่ในท่ามกลางนรกแบบนั้นผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอาจเพราะถ้าไม่เล่ามันออกมาผมก็คงบ้าตายไปแล้วจริงๆตอนที่เราเปิดกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นไอ้สิ่งที่เปลี่ยนรูปร่างทุกคนก็พยายามค้นหาต่อค้นหาว่ามันคือใครมันอยู่ที่ไหนแต่ภาพที่เหลือมันกลับเสียหายกระตุกแล้วก็ขาดหายเหมือนมีใครจงใจลบหลักฐานที่มีไม่พอจะชี้ตัวคนร้ายไม่ว่าไอ้ตัวบ้านนั้นมันจะปลอมตัวเป็นใครในพวกเราแต่ที่แน่ๆมันต้องเป็นใครสักคนในนี้นี่แหละผมพูดออกมาทุกคนหันมามองผมดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวงผมไม่รอให้ใครค้านขึ้นจากนี้ไปห้ามใครอยู่คนเดียวผมสั่งเสียงแข็งเราจะทำทุกอย่างเป็นคู่ไม่งั้นเราคงต้องได้เหลือน้อยลงกว่านี้แน่ๆพวกเรานั่งรวมกันในห้องควบคุมความเงียบมันหนักอึ้งจนได้ยินเสียงเครื่องจักรเก่าๆดังหึ่งๆเมื่อเสียงหัวใจของยานมาคัสนั่งกระสับกระส่ายเหงื่อท่วมแม้ว่าอากาศข้างนอกจะหนาวผมขอไปหยิบน้ำเขาพูดเสียงแห้งๆมือสั่นๆผมคอแห้งจนแทบจะบ้าตายอยู่แล้วผมหันขวับไปทันทีไม่คุณจะไม่เป็นคนเดียวผมหันไปมองลูคัสเฮ้ยลูคัสไปกับมาคัสลูคัสพยักหน้าแม้ว่าสีหน้าจะไม่เต็มใจนักพวกเขาสองคนเดินออกไปพร้อมกันเสียงประตูเลื่อนดังฉบทิ้งเราไว้กับความมืดอันแสนอึดอัดไม่ถึง5 นาทีต่อมาเสียงปืนดังปังก็ดังลั่นไปทั่วโถงตามมาด้วยเสียงสะท้อนกล้องเหมือนเหล็กกระแทกผนังผมไม่รอช้าวิ่งออกไปทันทีหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อและสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าผมหวังตลอดว่าจะไม่มีวันที่จะต้องเล่ามันออกมามันคือร่างของลูคัสที่นอนพับอยู่กับพื้นตาเบิกโพรงผิวหนังเหี่ยวแห้งเมื่อถูกดูดของเหลวออกไปหมดทั้งตัวเหลือแค่ซากร่างที่เรากับถูกครีดน้ำไปจนเกลี้ยงมันเหมือนมัมมี่ที่เพิ่งถูกปลดออกจากห้องปิดผนึกแต่เขาเพิ่งตายไม่กี่วินาทีก่อนหน้านี้ลูคัสยืนอยู่ข้างๆตัวสั่นเทิม
จนแทบจะยืนไม่ไหว มือเขายังถือปืนไว้แน่น แต่ใบหน้าเขา มันไม่ต่างอะไร กับคนที่เพิ่งเจอนรกมาตรงๆผมทำไม่ได้ เขาตะโกนเสียงแตกพร่าพระเจ้า ผมสาบานไม่ใช่ผม มันโจมตีเขาต่อหน้าผมจริงมันเป็นแล้ว แต่มันเร็วเกินไป แล้วลูคัสก็เขาก็มาคัสชี้ไปที่ศพของลูคัส ก่อนที่จะสุดควบลงกับพื้น มือกุมหัว เหมือนเขาพยายามจะฉีกกะโหลกตัวเองออกมา ผมก้าวเข้าไปหาเขาใจเย็นมาคัส นายแค่ ไม่ ผมไม่ยอมตายแบบนี้เด็ดขาด มาคัสตะโกนขึ้นขัดผม ดวงตาเขาเบิกกว้าง เขาหันปืนเข้าหาตัวเอง ก่อนที่ผมจะทันพุ่งเข้าไป เสียงปั้ง มันก็ดังก้องขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เลือดสาดเต็มกำแพง มาคัสสุดลงกับพื้นราวกับหุ่นเชิดที่เชือกถูกตัดขาด ผมยื่นแขนทื่อเหงื่อไหลท่วมตัว แต่ร่างเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ผมมองศพสองศพตรงหน้า ร่างหนึ่งเหี่ยวแห้ง อีกร่างหนึ่งชุ่มเลือด แล้วสมองผมก็เหลือความคิดเดียว ตอนนี้เหลือแค่ผมกับโซเฟีย2 คน ผมหันกลับไปที่ห้องควบคุม โซเฟียไม่อยู่ตรงนั้นแล้วหัวใจผมเต้นแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ผมวิ่งตามหาทั่วห้องเหมือนคนเสียสติ โซเฟีย คุณอยู่ไหน ตอบผมเถอะ และแล้วผมก็พบเธอ ร่างของโซเฟียนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงทางเดิน ห่างออกไปจากห้องควบคุมไม่กี่เมตร ผิวหนังของเธอเหี่ยวแห้งเหมือนกับลูคัส ดวงตาเบิกกว้าง อ้าปากเหมือนกำลังจะร้องแต่ไม่มีเสียงออกมา ผมแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง มันไม่สมเหตุสมผลเลย เธอเพิ่งนั่งอยู่ตรงนั้นไม่นานก่อนหน้านี้ แล้วใครกันที่ฆ่าเธอ ผมค่อยๆย่อตัว มือสั่นขณะที่เอื้อมไปแตะร่างนั้น และทันใดนั้น ความเย็นเยือกมันก็ไหลผ่านสันหลังผม เพราะคำตอบชัดเจนเพียงอย่างเดียว มันยังอยู่ที่นี่ และตอนนี้ผมก็ไม่เหลือใครอีกแล้ว พวกคุณเข้าใจหรือยังว่าทำไมผมถึงบอกว่าการเล่าเรื่องมันคือวิธีเดียวที่ทำให้ผมยังรอดได้อยู่ เพราะว่าถ้าผมไม่พูดมันออกมา ผมคงต้องยอมรับความจริงอันโหดร้ายที่สุดไปแล้วว่าผมกำลังเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างเพียงลำพัง บทที่ 7 ความจริงหรือภาพลวงผมหมายถึงคุณผู้ฟังนั่นแหละ คุณเชื่อผมอยู่หรือเปล่า หรือคุณก็แค่คิดเหมือนคนอื่นว่าผมเสียสติไปแล้ว ผมจำได้ว่าผมเหลือเพียงตัวคนเดียวในยาน Air Max 1 หรืออาจจะไม่ใช่แค่ผม เสียงในหัวใจของผมมันยังดังอยู่เหมือนกลองแตก จังหวะไม่สม่ำเสมอราวกับมันไม่ใช่หัวใจของผมเอง แล้วมันก็เต้นด้วยจังหวะอื่น จังหวะของอะไรบางอย่างที่ผมยังไม่อยากนึกถึงมัน ผมจำได้ว่าผมตะโกนหาโซเฟีย แต่เสียงสะท้อนที่ตอบกลับมา มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ มันเหมือนเสียงแผ่วของปีกแมลงกระทบกันในยานโลหะแล้วความเงียบมันก็กลืนทุกสิ่งอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นผมก็ตื่นขึ้นมาอีกที Air Max 1 มันกำลังเข้าสู่วาร์ปโดยที่ผมไม่ได้สั่งด้วยซ้ำแล้วพิกัด
ที่มันโชว์อยู่บนหน้าจอ มันคือโลก ดวงกลม สีน้ำเงินสวยงามเหมือนภาพถ่ายจากตำราที่เราเรียนในสมัยเด็ก ผมไม่อยากเชื่อว่าผมกลับบ้านมาแล้วจริงๆ แต่คุณจะเชื่อผมไหม ถ้าผมบอกว่า มันไม่ใช่โลกในแบบที่คุณรู้จัก พอยานลงจอด ผมก้าวออกจากแคปซูล สายลมแรกที่ประทับผิวหน้า มันไม่ได้หอมสดชื่น แต่มันเต็มไปด้วยกลิ่นชื้นเหม็นเขียว เหมือนดินที่เพิ่งขุดขึ้นมาใหม่ๆ ทั้งที่ผมยืนอยู่บนถนนคอนกรีตเก่าๆ ที่มีรอยแตก ตึกสูงเรียงรายอยู่ตรงหน้า หน้าต่างบางบาน สะท้อนแสงเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน ทั้งที่มันไม่มีใครอยู่บนถนนเลย ป้ายไฟเขียนว่า 2025 ใช่ มันคือปี 2025 คุณฟังไม่ผิด Warp Drive มันไม่ได้พาผมกลับมาอย่างเดียว แต่มันยังพาผมย้อนเวลากลับมาด้วย แล้วตรงนั้นเอง ผมเป็นเงาสะท้อนของตัวเองบนกระจก คุณรู้ไหม ผมเห็นอะไร แขนที่ควรจะเป็นเนื้อ มันกลับกลายเป็นป้องคล้ายแมลง ติดบางๆกลางออกจากแผ่นหลัง แต่พอผมก้มมองจริงๆ มันก็กลับกลายเป็นแขนมนุษย์เหมือนเดิม ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า อะไรคือภาพจริง อะไรคือภาพหลอน ผมเดินไปตามถนน ได้ยินเสียงผู้คนคุยกัน เสียงหัวเราะ เสียงรถรา แต่ไม่เห็นใครเลยสักคนเดียว ที่พวกเขาเห็นผมแล้ววิ่งหนี เพราะสำหรับพวกเขา ผมอาจจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว ผมอยากถามคุณตรงๆเลยคุณผู้ฟัง สิ่งที่กลับมาพร้อมกับ Air Max 1 มันคือผมจริงๆหรือเปล่า หรือพวกคุณกำลังฟังคำสารภาพของสิ่งอื่น ที่สวมร่างผมอยู่ และถ้าสิ่งที่คุณฟังมาทั้งหมด มันคือคำโกหก คุณจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อมันสายเกินไปแล้ว คืนนี้ ตอนที่พวกคุณมองเงาในกระจกของตัวเองคืนนี้ ลองสังเกตดูดีๆ ว่ามันขยับพร้อมคุณจริงๆหรือเปล่า เรื่องนี้จบแล้วนะครับ ถ้าชอบ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ